เช้าวันนั้นบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์มีรถคันหนึ่งเบรกจอดชิดข้างทางคนขับเปิดประตูลงมาแล้วสิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปแต่คือถอดรองเท้าทำงานออกวางไว้กับพื้นเสร็จปุ๊บก็คุกเข่าลงแนบยางมะตอยข้างคนเจ็บทันทีไม่มีใครสั่งไม่มีใครร้องขอเวลาตอนนั้นคือ 7:37 นาทีของวันที่ 20 สิงหาคม 2569 คนที่คุกเข่าอยู่ตรงนั้นคือผส.พิเศษ พย.ศิรินทร์รัตน์แสงสิริรักษ์และหลายคนที่เห็นภาพยังไม่รู้ว่าคุณหมอท่านนี้ไม่ใช่หมอเวรทั่วไปแต่เป็นผู้บริหารระดับรองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลประจำจังหวัดทีนี้สิ่งที่คุณหมอตรวจเจอในไม่กี่วินาทีนั้นมันคือการบาดเจ็บชนิดที่หมอฉุกเฉินทั่วโลกกลัวที่สุดชนิดหนึ่งและเป็นเหตุผลว่าทำไมการที่ท่านเลือกจอดรถถึงมีความหมายมากกว่าที่คนแชร์กันเข้าใจเยอะเลยเอาภาพให้ครบก่อนนะฮะต้นเรื่องที่แชร์กันเล่าไว้ว่าเช้าวันนั้นคุณหมอขับรถผ่านมาแล้วเจอผู้ประสบเหตุนอนอยู่ริมทางตรงนั้นไม่มีห้องตรวจไม่มีเตียงคนไข้ไม่มีเครื่องมืออะไรทั้งสิ้นมีแค่พื้นถนนกับคนเจ็บ1คนที่รอความช่วยเหลือทั้งฝั่งของตัวคุณหมอเองเนี่ยตัดสินใจจอดโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวลงไปประเมินอาการแบบประชิดตัวแล้วพบว่าผู้บาดเจ็บมีปัญหาที่กระดูกต้นขาและสะโพกจากนั้นก็เร่งปฐมพยาบาลประคองสถานการณ์ไว้อย่างเป็นมืออาชีพจนทีมกู้ชีพเดินทางมาถึงและรับช่วงต่อนำส่งโรงพยาบาลลำดับมันฟังดูสั้นนะครับแต่ในทางการแพทย์ช่วงเวลาแค่นั้นแหละคือช่วงที่ตัดสินว่าคนไข้จะรอดหรือจะแย่ผมจะเล่าให้เห็นทีละภาพแรกคือจังหวะรถจอดสนิทสิ่งที่หมอฉุกเฉินถูกฝึกให้ทำเป็นอย่างแรกไม่ใช่วิ่งเข้าไปหาคนเจ็บแต่คือกวาดตาดูรอบที่เกิดเหตุก่อนว่าปลอดภัยไหมรถที่วิ่งสวนมาจะชนซ้ำหรือเปล่ามีน้ำมันรั่วไหมเพราะถ้าคนช่วยเจ็บเพิ่มอีกคนจาก1เคสจะกลายเป็น2เคสทันทีภาพที่2คือการเข้าประชิดประเมินว่ารู้สึกตัวไหมหายใจเองได้ไหมชีพจรเป็นยังไงตัวเย็นซี่หรือยังแล้วค่อยไล่ดูตามร่างกายว่าเจ็บตรงไหนผิดรูปตรงไหนภาพที่3คือจุดที่คุณหมอเจอว่าต้นขากับสะโพกมีปัญหาปุ๊บทั้งเคสก็เปลี่ยนระดับความเร่งด่วนขึ้นมาทันทีและภาพสุดท้ายคือตอนทีมกู้ชีพมาถึงหมอส่งต่อข้อมูลให้เป็นภาษาวิชาชีพว่าเจอกลไกบาดเจ็บแบบไหนสัญญาณชีพเป็นยังไงสงสัยตรงไหนทำอะไรไปแล้วบ้างตรงนี้สำคัญมากนะฮะเพราะทีมกู้ชีพที่รับข้อมูลจากปากหมอกับทีมที่ไปถึงแล้วต้องเริ่มนับ1เองมันคนละเรื่องกันเลยคุณผู้ชมอาจสงสัยว่ากระดูกต้นขากับสะโพกหักมันจะร้ายแรงอะไรนักหนาก็แค่กระดูกหักไม่ใช่เหรอคือต้องเข้าใจใหม่ครับกระดูกต้นขาเป็นกระดูกท่อนที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายคนและรอบๆมันมีเส้นเลือดใหญ่วิ่งอยู่ตำราการแพทย์ด้านการบาดเจ็บระบุตรงกันว่ากระดูกต้นขาหัก1ข้างเนี่ยเลือดสามารถออกไปกองอยู่ในกล้ามเนื้อต้นขาได้ถึง 1,000 ถึง 1,500 มิลลิลิตรพูดง่ายๆก็คือปริมาณราวขวดน้ำใหญ่ๆขวดหนึ่งหายไปจากระบบไหลเวียนโดยที่มองจากข้างนอกแทบไม่เห็นอะไรเลยเพราะเลือดมันไม่ได้ไหลออกมานอกตัวมันซึมอยู่ข้างในนั่นแหละโอ้โหฟังถึงตรงนี้แล้วจะเห็นว่าทำไมคำว่าวินาทีแรกถึงไม่ใช่คำสวยๆวงการแพทย์เขามีคำว่านาทีทองหมายถึงช่วงชั่วโมงแรกหลังบาดเจ็บที่ถ้าจัดการถูกโอกาสรอดจะสูงมากแต่ถ้าปล่อยผ่านไปเฉยๆโอกาสจะร่วงลงเรื่อยๆทีนี้ระหว่างรอรถกู้ชีพถ้าไม่มีใครทำอะไรเลยปลายกระดูกที่หักมันจะขยับไปมาตามการดิ้นของคนเจ็บสิ่งที่คุณหมอทำก็คือการประคองไม่ให้มันขยับหลักปฐมพยาบาลของไทยสอนไว้ชัดว่าเมื่อสงสัยกระดูกหักให้ประคองให้อยู่นิ่งที่สุดวัสดุที่ใช้ดามต้องยาวกว่าอวัยวะส่วนที่หักและห้ามดัดหรือดึงกระดูกให้เข้าที่เองเด็ดขาดเพราะการดัดเองนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เส้นเลือดขาดรวมความแล้วก็คือระหว่างรอทีมกู้ชีพคนไข้รายนี้เนี่ยไม่ได้แค่มีคนอยู่ด้วยแต่มีคนที่รู้ว่าห้ามขยับตรงไหนแล้วรู้ว่าต้องเฝ้าดูสัญญาณอะไรบ้างมาถึงส่วนที่คนถามกันเยอะที่สุดแล้วถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาล่ะหมอที่ลงไปช่วยข้างถนนโดยไม่มีเครื่องมือไม่มีพยาบาลช่วยไม่มีเวชระเบียนถ้าคนไข้เกิดแทรกซ้อนขึ้นมาญาติจะฟ้องได้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่หมอไทยจำนวนไม่น้อยแอบกังวลกันจริงๆต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายคุ้มครองพลเมืองดีแบบ Good Samaritan เป็นฉบับเดียวๆเหมือนสหรัฐออสเตรเลียหรือแคนาดาที่เขาเขียนไว้ตรงๆว่าใครช่วยคนโดยสุจริตแล้วไม่ต้องรับของบ้านเรามันกระจายอยู่ตามกฎหมายหลายฉบับแต่ที่แรงและตรงที่สุดคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 374 ซึ่งเขียนไว้ว่าใครเห็นคนอื่นตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตซึ่งตนช่วยได้โดยไม่ต้องกลัวอันตรายกับตัวเองแล้วไม่ช่วยตามสมควรมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอ่านไม่ผิดนะฮะกฎหมายไทยลงโทษคนที่ไม่ช่วยครับไม่ใช่คนที่ช่วยส่วนฝั่งคุ้มครองคนช่วยเรามีหลักจัดการงานนอกสั่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งวางไว้ว่าคนที่เข้าไปทำแทนคนอื่นโดยสุจริตเพื่อป้องกันพยันตรายไม่ต้องรับผิดอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจกันบวกกับพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินที่นิยามคำว่าผู้อาจช่วยได้โดยอ้างอิงมาตรา 374 โดยตรงและยังมีข้อบังคับจริยธรรมวิชาชีพเวชกรรมที่วางเป็นหน้าที่ของแพทย์อยู่แล้วว่าต้องช่วยผู้ป่วยฉุกเฉิน
สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเองก็เคยออกบทความวิชาการเสนอให้ทำกลไกคุ้มครองพลเมืองดีให้ชัดเจนกว่านี้แปลว่าเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างผลักดันเชิงนโยบายอยู่ผมมองอย่างนี้นะในทางปฏิบัติความเสี่ยงที่หมอซึ่งจอดรถลงไปช่วยคนโดยสุจริตตามมาตรฐานวิชาชีพแล้วจะโดนฟ้องจนแพ้คดีมันต่ำมากๆเพราะศาลดูเจตนาดูสถานการณ์แวดล้อมดูว่าทรัพยากรที่อยู่ตรงนั้นทำได้แค่ไหนไม่มีใครไปคาดหวังว่าริมถนนจะมีห้องผ่าตัดแต่ที่ต้องพูดกันตรงๆคือความกลัวมันมีจริงและความกลัวนั่นเองที่ทำให้บางคนเลือกขับผ่านไปดูทรงแล้วถ้าวันหนึ่งเรามีกฎหมายคุ้มครองพลเมืองดีที่เขียนชัดเป็นฉบับเดียวจบคนธรรมดาที่ไม่ใช่หมอก็น่าจะกล้าลงไปช่วยกันมากขึ้นด้วยซ้ำคราวนี้กลับมาที่ภาพที่คนแชร์กันมากที่สุดคือรองเท้าที่ถูกถอดวางไว้กับเข่าที่แนบพื้นถนนคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะหลายคนมองว่ามันคือความอ่อนน้อมซึ่งก็ใช่แต่ในทางเทคนิคมันมีเหตุผลของมันอยู่การตรวจคนไข้ที่นอนอยู่กับพื้นถ้าคนตรวจยืนก้มลงไปน้ำหนักตัวจะเทไปข้างหน้ามือสั่นควบคุมแรงกดไม่ได้แต่พอลงคุกเข่าปุ๊บฐานรองรับร่างกายมันกว้างและนิ่งขึ้นทันทีมือสองข้างจะมั่นคงพอที่จะประคองขาหรือสะโพกไว้ให้อยู่นิ่งได้จริงๆไม่ใช่ประคองแบบสั่นๆส่วนรองเท้าทำงานที่มีส้นเนี่ยมันทำให้คุกเข่าแล้วเสียสมดุลถอดออกก็จบไม่ต้องคิดมากและอีกเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือระดับสายตาคนเจ็บที่นอนอยู่กับพื้นสติกำลังสับสนเจ็บกลัวถ้ามีคนยืนค้ำหรัวอยู่ความรู้สึกจะยิ่งตื่นตระหนกแต่ถ้ามีคนมาอยู่ระดับเดียวกับเรามองตากันได้พูดกับเราได้ชีพจรมันเต้นช้าลงจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ล้วนๆความตื่นตระหนกทำให้หัวใจเต้นเร็วความดันแกว่งซึ่งไม่ดีเลยกับคนที่กำลังเสียเลือดข้างในทีนี้คุณหมอศิรินทร์รัตน์เป็นใครทำไมท่านถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ท่านคือรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิส่วนเอกสารการประชุมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มีชื่อท่านปรากฏในฐานะผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิและก่อนหน้านั้นเป็นหัวหน้างานเวชกรรมสังคมระดับนายแพทย์เชี่ยวชาญนอกจากงานบริหารท่านยังมีชื่อร่วมในงานวิชาการของวารสารระบบบริการปฐมภูมิและเวชศาสตร์ครอบครัวด้วยแล้วคำว่าปฐมภูมิมันเกี่ยวอะไรคือหมอสายนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำงานในห้องแอร์งานปฐมภูมิคือการดูแลคนตั้งแต่ก่อนป่วยลงชุมชนลงเยี่ยมบ้านคุมโรคเรื้อรังในหมู่บ้านทำงานกับอสม.หมอสายนี้ชินกับการทำงานในที่ที่ไม่มีเครื่องมือครบมาทั้งชีวิตชินกับการต้องตัดสินใจด้วยมือเปล่ากับหูฟังอันเดียวเพราะฉะนั้นตอนที่ท่านเห็นคนนอนอยู่ริมถนนมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเลยสำหรับคนที่ถูกฝึกมาแบบนี้ตำแหน่งบริหารเลยไม่ได้เป็นกำแพงอะไรตรงกันข้ามมันคือคนที่รู้ดีที่สุดว่านอกโรงพยาบาลนั้นทรัพยากรมันน้อยแค่ไหนส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเก็บกลับบ้านไปด้วยคือตัวเลขที่มันสะท้อนว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้ไกลตัวเลยกรมควบคุมโรคแถลงไว้ว่าปี 2567 คนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน 17,477 รายในจำนวนนี้เป็นรถจักรยานยนต์ 14,144 ราย 14,000 นะครับ 14,000 จากยอด 17,000 กว่าแปลว่าเกือบทั้งหมดคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนองค์การอนามัยโลกจัดไทยไว้อันดับที่ 9 จากประเทศสมาชิก 175 ประเทศเฉลี่ยแล้วบ้านเราสูญเสียคนวันละราว 50 ชีวิตแล้วรถกู้ชีพมาเร็วแค่ไหนมาตรฐานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติวางไว้ว่าตั้งแต่รับสายจนรถออกต้องจบใน2 นาทีและรถต้องถึงที่เกิดเหตุใน6 นาทีรวมเป็น8 นาทีแต่เลขจริงที่เลขาธิการสพช.เคยเปิดเผยคือในผู้ป่วยฉุกเฉิน100 รายเข้าถึงได้จริงภายใน8 นาทีประมาณ57 รายและทุก1 นาทีที่ผ่านไปโอกาสรอดลดลง 7-10% นับดูแล้วก็คือช่วงเวลาที่คนเจ็บอยู่กับคนที่บังเอิญผ่านมามันมีจริงและมันยาวกว่าที่เราคิดเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งคุณผู้ชมเป็นคนที่ผ่านมาเจอเองขอฝากไว้สั้นๆอย่างแรกดูความปลอดภัยรอบตัวก่อนอย่าเพิ่งวิ่งพรวดเข้าไปกลางถนนอย่างที่2โทร1669ทันทีบอกจุดเกิดเหตุให้ชัดบอกจำนวนคนเจ็บบอกอาการเท่าที่เห็นอย่างที่3และสำคัญที่สุดอย่าอุ้มอย่าลากอย่ายกขึ้นท้ายรถกระบะเพื่อจะพาไปโรงพยาบาลเองโดยเฉพาะรายที่สงสัยกระดูกสันหลังคอสะโพกหรือต้นขาเพราะการยกผิดวิธีเนี่ยเปลี่ยนคนที่แค่ขาหักให้กลายเป็นคนที่เดินไม่ได้ตลอดชีวิตหรือเสียเลือดจนไม่รอดได้เลยถ้ามีเลือดออกภายนอกก็ใช้ผ้าสะอาดกดไว้แล้วอยู่เป็นเพื่อนเขาคอยอัปเดตสายด่วนจนกว่ารถจะมาถึงเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดครั้งแรกในบ้านเรานะฮะก่อนหน้านั้นไม่กี่วันคืนวันที่17 สิงหาคมก็มีเรือโทหญิงพยาบาลจากกรมแพทย์ทหารเรือลงไปช่วยปั๊มหัวใจผู้ประสบเหตุมอเตอร์ไซค์ริมถนนที่สมุทรปราการร่วมกับตำรวจจราจรจนหน่วยงานต้นสังกัดออกมาชื่นชมก่อนหน้านั้นก็มีทั้งหมอทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหลายจังหวัดที่จอดรถลงไปช่วยคนแปลกหน้าแบบนี้มาแล้วผมนั่งดูภาพรองเท้าคู่นั้นอยู่นานแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำให้ภาพนี้แรงไม่ใช่เพราะมันสวย
แต่เพราะมันบอกเราว่ามีคนตัดสินใจภายใน1 วินาที ทั้งที่รู้ดีกว่าใครว่าลงไปแล้วมีอะไรรออยู่บ้าง ทีนี้ลองถามตัวเองดูจริงๆนะครับถ้าพรุ่งนี้เช้าคุณผู้ชมขับรถไปทำงานแล้วเห็นคนนอนอยู่ข้างทางเท้าจะเหยียบเบรกทันหรือมือจะกดคันเร่งต่อคำตอบของแต่ละคนนั่นแหละคือสิ่งที่ตัดสินว่าอีกกี่ชีวิตใน 17,000 รายต่อปีจะได้กลับบ้านไปเจอครอบครัว